ฉินเฮาหนานพระเอกซีรีส์ร้อยเรื่องผู้ชายในฝันเจ้าชายที่ยิ้มเหมือนกุหลาบมีหนามเสน่ห์ดึงดูดให้อยากมองใกล้ๆหล่อเซ็กซี่บทบาทชั้นเชิงขั้นเทพบทลุกอ้อนก็พาสาวๆใจหวั่นไหวผู้ชายที่สร้างผลงานมากมายไม่ทำให้สาวๆเหงากันเลยแล้วคุณล่ะรักผู้ชายคนนี้มากแค่ไหนกด Subscribe ก่อนคลิปนี้จะหายไป CK Series Addict ช่องรวมนักแสดงซีรีส์แนะนำเพื่อ FC โดยเฉพาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันค่ะปี 2024 ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Mrs. Huo Keyword Her Love Obsessed หรือคุณนายหัวรักษาความรักที่หมกมุ่นส่วนชื่อภาษาจีนคือฮั่วจงฟู่เหรินท่าจื้อหาวเลอะเลี่ยนอ้ายหนาวนางเอกรับบทโดยหวังเก้อเก๋อเรื่องย่อก็คือเหลียนหมึงหมึงและฮั่วเฉินพบกันในโรงเรียนมัธยมปลายและรู้สึกอยากแต่งงานมานาน7 ปีจากความรักแรกพบกลายเป็นความเบื่อหน่ายการปรับตัวในชีวิตสมรสทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในชีวิตคู่อย่างมีความสุขในที่สุดเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Shattered Starlight หรือแสงดาวที่ถูกบดขยี้ส่วนชื่อภาษาจีนคือโหรซุยซิงกวางนางเอกรับบทโดยจางชันเรื่องย่อก็คือในปีแรกของการเรียนมัธยมปลายเซี่ยหวยเจ้าชายจากกลุ่มชนชั้นสูงของปักกิ่งตกหลุมรักซ่งหนวนตัวแทนของนักเรียนใหม่ทันทีและเริ่มจีบเธอแต่ด้วยพฤติกรรมที่แปลกประหลาดของเขาทำให้ซ่งหนวนต้องหลีกเลี่ยงเกาทุกวิถีทางเพื่อหนีเซี่ยหวยซ่งหนวนจึงไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยในเมืองอื่นและทั้งสองก็แยกทางกันจนกระทั่ง10 ปีต่อมาซ่งหนวนได้ตกหลุมรักเซี่ยหวยอย่างไม่คาดคิดและโชคชะตาก็เริ่มหมุนอีกครั้งนับจากนั้นเธอจึงวิ่งหนีส่วนเซี่ยหวยก็ไล่ตามในที่สุดทั้งสองจึงตกหลุมรักและสารภาพความรู้สึกต่อกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Adorable Baby Arrives CEO's Wife Can't Escape หรือลูกน้อยสุดน่ารักมาถึงแล้วภรรยา CEO หนีไม่พ้นส่วนชื่อภาษาจีนคือเหมิงเป่าหลายสีจงชายฟู่เหรินเปียเสียงเถานางเอกรับบทโดยหวังเก๋อเก๋อเรื่องย่อก็คือเซี่ยจื้อชิงและกู้จิงซียุติชีวิตสมรส5 ปีลง5 ปีต่อมากู่จิงซีกำลังจะมั่นกับเซี่ยหนวนหนวนคนรักที่คบหากันมานานแต่เขาก็ยังไม่สามารถสร้างสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเธอได้กู่จิงซีจึงทำตามคำแนะนำของแพทย์เดินทางไปบาร์เพื่อความสนุกสนานแต่กลับบังเอิญไปใช้เวลากลางคืนกับหญิงสาวสวมหน้ากากเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Substitute Bride Spoiled by Her Billionaire Husband หรือเจ้าสาวทดแทนถูกสามีมหาเศรษฐีตามใจจนเสียคนส่วนชื่อภาษาจีนคือที่เจ้าชินเหนียงอี้ว่าเหล่ากงฉงช่างเทียนนางเอกรับบทโดยเกาเทียนเอ๋อเรื่องย่อก็คือเซี่ยซีซีวานถูกครอบครัวพาตัวกลับไปแต่งงานกับลู่ฮั่นถิงซึ่งมีข่าวลือว่าป่วยหนักเพราะพี่สาวไม่ยอมแต่งงานในคืนแต่งงานเธอรักษาอาการนอนไม่หลับของลู่ฮั่นถิงได้สำเร็จลู่ฮั่นถิงรู้สึกดึงดูดในความฉลาดและความใจดีของเธอความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงเบ่งบานอย่างไรก็ตามครอบครัวเซี่ยยังคงสร้างปัญหาความเข้าใจผิดจากภายนอกเข้ามาแทรกแซงและอดีตของลู่ฮั่นถิงก็นำพาอุปสรรคมากมายแต่พวกเขาก็เอาชนะมันมาได้ด้วยกันในท้ายที่สุดลู่ฮั่นถิงก็เปลี่ยนจาก CEO ผู้เย็นชาและชอบบงการกลายเป็นสามีที่เอาใจใส่และทั้งคู่ก็พบความสุขสมหวังเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Dark Glory หรือความรุ่งโรจน์แห่งความมืดส่วนชื่อภาษาจีนคือเฮอันหลงเย่านางเอกรับบทโดยเจี๋ยอี้เฉียนเรื่องย่อก็คืออันถังได้เห็นแม่และพี่ชายของเธอถูกหลี่ว่านฆ่าตั้งแต่ยังเด็กหลี่ว่านจึงปลูกถ่ายหัวใจของพี่ชายเข้าไปในตัวโจอี้ชวนลูกชายของหลี่ว่านอันถังจึงวางแผนใกล้ชิดกับฆาตกรโจอี้ชวนลูกชายของหลี่ว่านวางแผนอย่างพิถีพิถันมานานกว่าทศวรรษจนในที่สุดจับฆาตกรเข้าคุกอย่างไรก็ตามเธอพบว่าแม้จะได้แก้แค้นความผิดครั้งใหญ่แล้วแต่เธอก็ยังไม่สงบสุขอย่างสมบูรณ์ความสัมพันธ์ทางอารมณ์ระหว่างเธอกับโจอี้ชวนยังคงทรมานเธออยู่
เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Going Against the Flow หรือส่วนกระแสส่วนชื่อภาษาจีนคือนี่สิงนางเอกรับบทโดยยูอินเรื่องย่อก็คือวัยรุ่นสายลับและทายาทสาวผู้ต้องการแก้แค้นร่วมมือกันเพื่อแก้แค้นและต่อสู้กับกองกำลังชั่วร้ายเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ I Still Love Her หรือฉันยังรักเธอส่วนชื่อภาษาจีนคือหายชื่อเหินอ้ายทานางเอกรับบทโดยเวินโม่เหยียนเรื่องย่อก็คือเรื่องราวหมุนรอบซือชิงเย่ประธานบริษัทซือกรุ๊ปและหนิงอู่หุยคู่มั่นสุดที่รักของเขาซึ่งต้องแยกทางกันหลังจากความเข้าใจผิดที่เกิดจากแผนการร้ายหนิงอู่หุยซึ่งตั้งครรภ์อยู่แล้วได้สูญเสียความทรงจำทั้งหมดไปอย่างไม่คาดคิดและกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว7 ปีต่อมาหนิงหุยกลับมายังประเทศจีนในฐานะมู่หยุนเกอพาลูกๆไปทำงานและได้กลับมาพบกับซือชิงเย่อีกครั้งต่อมาทั้งสองค่อยๆรู้จักและรักกันทั้งในที่ทำงานและในชีวิตค่อยๆแก้ไขความเข้าใจผิดเยียวยาบาดแผลในอดีตทนุถนอมและเชื่อใจกันมากขึ้นและนำพาเหล่าร้ายมาสู่กระบวนการยุติธรรมในที่สุดทั้งสองก็เริ่มต้นชีวิตครอบครัวที่มีความสุขร่วมกัน4 คนเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ My Sister Kissed Me หรือพี่สาวจูบฉันส่วนชื่อภาษาจีนคือเจี๋ยเจี๋ยหวนวอนางเอกรับบทโดยเวินม่อหยานเรื่องย่อก็คือเฉินชูหยานแค่อยากมีลูกเพื่อสืบทอดธุรกิจของครอบครัวแต่จู่ๆเธอก็ไปพัวพันกับนายแบบหนุ่มเจ้าเล่ห์คนหนึ่งเธอต้องการกำจัดเขาแต่เธอไม่รู้ว่าเขาแอบรักเธอมานานแล้วพี่สาวหนีไปไหนไม่ได้แล้วเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Getting Deeper and Deeper หรือยิ่งลึกลงไปเรื่อยๆส่วนชื่อภาษาจีนคือปู้ปู้เชินเชี่ยมนางเอกรับบทโดยเวินโม่เหยียนเรื่องย่อก็คือหันชิงที่ปรึกษาความสัมพันธ์ได้รับการว่าจ้างจากลูกค้าให้สืบสวนการนอกใจของสามีเธอกลายเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเฟิงซื่อเฉียนประธานบริษัทหัวจิงกรุ๊ปและถูกบังคับให้ต้องวางแผนการที่ซับซ้อนในการแสวงหาความจริงทั้งสองก้าวข้ามจากความสงสัยและการทดสอบไปสู่การร่วมมือกันช่วยเหลือและซื่อสัตย์ต่อกันจนในที่สุดก็ค้นพบธรรมชาติที่แท้จริงของการแต่งงานและค้นพบตัวตนที่แท้จริงในเรื่องราวความรักของพวกเขาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Love is an inescapable fate หรือความรักคือโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกหนีส่วนชื่อภาษาจีนคือไอชื่ออีฉางใจเจี๋ยน่านเถานางเอกรับบทโดยหวังเก๋อเก๋อเรื่องย่อก็คือในยุคสาธารณรัฐเซินซื่อลู่เป็นแม่ทัพหนุ่มของตระกูลเซินส่วนชูเฉียนเดิมทีเป็นหญิงสาวจากตระกูลเจียงหลายปีก่อนเมื่อตระกูลเซินสังหารหมู่ตระกูลเจียงชูเฉียนได้รับการช่วยเหลือจากเซินซื่อลู่ในขณะที่เธอตกอยู่ในความทุกข์ยากและทั้งสองก็ตกหลุมรักกันอย่างไรก็ตามเพื่อแก้แค้นให้กับครอบครัวชูเฉียนจึงตัดสินใจแต่งงานกับตระกูลเซินก่อให้เกิดความวุ่นวายภายในครอบครัวมารดาของชูเฉียนถูกหยามเหยียดและกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมว่าเป็นชู้โดยหยู่หลานภรรยาคนแรกของแม่ทัพเซินซิ่วส่งผลให้แม่ของเธอถูกแม่ทัพเซินบีบคอจนเสียชีวิตหลังจากได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ชูเฉียนจึงถูกเจ้าของโรงละครพาตัวไปเพื่อแก้แค้นและนำจี้หยงมรดกตกทอดของตระกูลคืนมานางจึงแสร้งทำเป็นถูกกลั่นแกล้งปล่อยให้คุณชายรองของเซินซิ่วเซินเจี๋ยเข้ามาช่วยนางไว้นางจึงจงใจเลิกกับเขาเพื่อให้เขานึกถึงนางจึงได้เริ่มต้นแผนการแก้แค้นของนางเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Love Desire หรือหลงไหลส่วนชื่อภาษาจีนคือฉิงมี่นางเอกรับบทโดยว่างเก๋อเก๋อเรื่องย่อก็คือเมื่อจี้เสวียนเลิกกับแฟนเก่าซงเจ้าลี่ก็ปรากฏตัวขึ้นในเวลาที่เหมาะสมความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆพัฒนาไปจนนำไปสู่การแต่งงานแม้ว่าคนนอกอาจคิดว่าจี้เสวียนได้ไต่เต้าทางสังคมขึ้นมาแต่ในความเป็นจริงแล้วซงเจ้าลี่ต่างหากที่พยายามอย่างหนักเพื่อคว้าชัยชนะในความสัมพันธ์นี้เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Your Highness How Have You Been หรือฝ่าบาทเป็นอย่างไรบ้างส่วนชื่อภาษาจีนคือหวังยี่เปียหลายอู่ย่างนางเอกรับบทโดยวังเก๋อเก๋อ
เรื่องย่อก็คือซ่งอี้ถังนักออกแบบจิวเวลรี่กำลังตกอยู่ในห้วงวิกฤตหลังจากเผชิญอุปสรรคทั้งทางครอบครัวและหน้าที่การงานเธอคิดฆ่าตัวตายแต่กลับได้พบกับเหวินหยู่ชิงเจ้าชายจากยุคโบราณที่ตกอยู่ในอาการโคม่าอย่างไม่คาดคิดซ่งอี้ถังไม่มีทางเลือกอื่นจึงพาเหวินหยู่ชิงกลับบ้านเรื่องราวความรักสุดแฟนตาซีที่เหนือกันเวลาจึงเริ่มต้นขึ้นเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The entire entertainment industry is waiting for our divorce หรือวงการบันเทิงทั้งวงการกำลังรอการหย่าร้างของเราอยู่ส่วนชื่อภาษาจีนคือเจิ่งเก้อเฉียนยือหลานเฉียงโตเติ๋งหว่อเมินหลีฮวนนางเอกรับบทโดยใต้ฟงอีเรื่องย่อก็คือแพทย์แผนจีนโบราณเซินซูลี่ถูกหลี่ลี่ซูเปอร์สตาร์คุกคามและใบหน้าของเธอถูกสลับตั้งแต่แรกเริ่มทั้งหมดนี้เป็นวิธีของหลี่ลี่ที่จะทำให้เซินซูลี่ต้องรับผิดชอบและชำระหนี้ขณะเดียวกันฟู่กงหมิงคุณชายรองของตระกูลฟู่ไม่รู้เลยว่าหลี่ลี่ถูกสลับใบหน้าเมื่อเผชิญหน้ากับตัวตนที่แท้จริงของหลี่ลี่ผู้มีใบหน้าเหมือนเซินซูลี่ฟู่กงหมิงก็ตกหลุมรักเซินซูลี่ตัวจริงโดยไม่รู้ตัวเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Queen of Burning Winter's Coronation หรือพิธีราชาพิเศษราชินีในฤดูหนาวอันมอดไหม้ส่วนชื่อภาษาจีนคือหรานตงจื้อหนีหวังเจียเหมียนนางเอกรับบทโดยหวังเก๋อเก๋อเรื่องย่อก็คือในชีวิตรักของหยุนมั่วหรานเธอครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมความสุขถึงดูไม่มั่นคงนักหลังจากได้พบกับเฟิงจินหยุนมั่วหรานได้นำแสงสว่างมาสู่ชีวิตอันวุ่นวายของเฟิงจินในขณะเดียวกันอยู่เสี่ยวก็ต้องทนทุกข์ทรมานจากการฉีกแผลเป็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าระหว่างที่ใช้เวลาอยู่กับหยุนมั่วหรานเรื่องราวความรักของหยุนมั่วหรานเฟิงจินและอยู่เสี่ยวจึงเริ่มต้นขึ้นเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Lucky Pregnancy and Pampered Wife Good Night Master จันหรือการตั้งครรภ์ที่โชคดีและภรรยาที่ได้รับการเอาใจใส่ส่วนชื่อภาษาจีนคือซิงยุ่นฉงชีจันเหยอหวันอันเรื่องย่อก็คือเหยียนเจิ้งเหลืองเป็นบุตรสาวคนโตของตระกูลเหยียน1 ใน 4ตระกูลใหญ่ในเหยียนเฉิงเธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ไม่นานหลังจากมั่นหมายกับจ้านฮั่นเจ๋อประธานบริษัทขวนย่ากรุ๊ปและได้เกิดใหม่เป็นหลัวซื่อหานบุตรสาวที่ถูกทอดทิ้งของตระกูลหลัวเพื่อไม่ให้จ้านฮั่นเจ๋อสงสัยการเกิดใหม่ของเธอจึงแต่งงานกับเขาโดยใช้ชื่อของหลัวซื่อหานแต่ถูกปฏิเสธหลัวซื่อหานโกรธจัดจึงขอยืมอสุจิจากจ้านฮั่นเจ๋อเพื่อมีลูกและให้กำเนิดลูกแฝด3อย่างไม่คาดคิดหลังจากทิ้งบุตรคนโตไว้กับจ้านฮั่นเจ๋อเธอจึงหนีไปพร้อมกับลูกคนที่2และ3ทำให้จ้านฮั่นเจ๋อต้องตามล่าตัวไปทั่วเมือง5 ปีต่อมาหลัวซื่อหานเดินทางกลับจีนพร้อมลูก2 คนและได้พบกับจ้านฮั่นเจ๋อที่สนามบินแม้ว่าจ้านฮั่นเจ๋อจะโกรธมากกับการกระทำของเธอแต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะตามใจและให้อภัยเธอรวมถึงแสดงความรักและความไร้หนทางต่อเธอต่อสาธารณะบนถนนด้วยเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Dote on You Very Much หรือหลังจากที่ฉันเกิดใหม่ฉันถูกทายาทของชนชั้นสูงในปักกิ่งตามใจจนเสียคนส่วนชื่อภาษาจีนคือจงเชิงโฮ่วอเป้จิงชวนไทจือเหย่ฉงสร้างเทียนนางเอกรับบทโดยจงชีเรื่องย่อก็คือหลังจากถูกบริษัทโกงโดยเพื่อหยุนเซียวเซินซีเหวยก็สิ้นเนื้อประดาตัวและหาเลี้ยงชีพด้วยการเก็บขยะเท่านั้นในบ้านปลายชีวิตเธอได้เรียนรู้ความจริงใจของเจ้าถิงเซินองค์ชายแห่งวงเวียนปักกิ่งและรู้สึกเสียใจที่ไว้ใจเพื่อหยุนเซียวมากจนทำให้เจ้าถิงเซินผิดหวังเธอเสียชีวิตโดยไม่เต็มใจแต่กลับมาเกิดใหม่เมื่อ10 ปีก่อนเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Crown Princess Shocks the Entertainment Industry หรือเจ้าหญิงรัชทายาทสร้างความตกตะลึงให้กับวงการบันเทิงส่วนชื่อภาษาจีนคือไท่จื่อเฟยจิงเป้ายูเล่อชวนนางเอกรับบทโดยยูเซี่ยวหวันเรื่องย่อก็คือมกุฎราชกุมารแห่งราชวงศ์ฉีอันยิ่งใหญ่ถูกใส่ร้ายและถูกส่งตัวมาโดยบังเอิญในร่างของเซิงเว่ยหรานนักแสดงหญิงระดับ18และบุคคลสำคัญในวงการบันเทิงร่วมสมัยเธอใช้ทักษะอันน่าทึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทุกคนไม่เพียงแต่เอาชนะไปหลินหลินและพวกพ้องเท่านั้นแต่ยังก้าวขึ้นสู่วงการบันเทิงอีกด้วย
เธอยังสร้างความประทับใจให้กับเสินมู่ไปนักแสดงที่เคยไม่เป็นที่ชื่นชอบซึ่งเสินมู่ไปได้หันมาสนใจและกลายเป็นคนรักใหม่ของเธอแต่ในขณะที่ความรักของพวกเขากำลังเบ่งบานเหวินเหยียนคนรักสุดที่รักของเสินมู่ไปก็กลับมาอีกครั้งเสินมู่เหวินเหยียงฉวยโอกาสจากความไร้ความปราณีของเสินมู่ไปก่อเรื่องวุ่นวายเล่นเหลี่ยมใส่เสินเว่ยหลานก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและความอกหักระหว่างทั้งสองนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการตามหาภรรยาของเสินมู่ไปเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ I'll give you 99 days หรือฉันจะให้เวลาคุณ99วันส่วนชื่อภาษาจีนคือยูนิเจียวชื่อเจียวเทียนนางเอกรับบทโดยหยวนฉาเรื่องย่อก็คือฟู่เหยียนถิงได้รับการช่วยเหลือจากแพทย์สาวสวยในหุบเขาลึกและสาบานว่าจะตามหาเธอให้พบขณะหลบซ่อนตัวอยู่ในงานแต่งงานของตัวเองเขาพบว่าเธอคือเจ้าสาวที่ปู่ของเขาจัดเตรียมไว้ให้อย่างไรก็ตามเธอปฏิเสธความสัมพันธ์และยืนกรานที่จะรักษาวันหมดอายุของความสัมพันธ์ไว้นั่นคือ99วันซ่องจื้อหลัวปิดบังตัวตนและต่อต้านการรุกคืบของเขาแต่เหยียนถิงนั้นดื้อรั้นและมีไหวพริบปฏิภาณเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Flames of War 1945 หรือเปลวเพลิงแห่งสงคราม1945ส่วนชื่อภาษาจีนคือเหลียวเหยือนจือฟงห่วงอี้เจียวสู่นางเอกรับบทโดยหลูลู่ลู่เรื่องย่อก็คือท่ามกลางสงครามต่อต้านญี่ปุ่นในมณฑลเจ้อเจียงในปี 1945 หานว่านหนิงบุตรสาวของพ่อค้าพิรักษ์ชาติได้ใช้กลวิธีหาสามีเพื่อคลี่คลายวิกฤตครอบครัวชักจูงกู่เย่ถิงสายลับพรรคก๊กมินตั๋งให้แซงทำเป็นแต่งงานในครอบครัวทั้งสองเปลี่ยนจากคู่ปรับเป็นคู่รักร่วมมือการต่อสู้กับผู้รุกรานจากยามาโมโตะจิโร่ซูจื้อเฉิงสายลับของหวังจิงเว่ยและไต้ปิงในภารกิจต่างๆเช่นการช่วยเหลือลูกสาวในพลการยึดยาและการขโมยรายชื่อสายลับฝ่ายศัตรูกู่เย่ถิงค่อยๆตระหนักถึงความเสื่อมทรามของพรรคก๊กมินตั๋งและเข้าข้างพรรคคอมมิวนิสต์ในที่สุดไต้ปิงและซูจื้อเฉิงก็ล่มสลายไปด้วยกันและยามาโมโตะจิโร่ก็ถูกกำจัดหลังจากได้รับชัยชนะในสงครามต่อต้านกูเย่ถิงได้เข้าไปแฝงตัวในแนวหน้าในขณะที่หานว่านหนิงทุ่มเทให้กับการฟื้นฟูพวกเขาตกลงที่จะร่วมกันสร้างโรงเรียนเพื่อต้อนรับนักเรียนใหม่เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Mr. Fu I've saved your life หรือคุณฟู่ฉันช่วยชีวิตคุณไว้ส่วนชื่อภาษาจีนคือฟู่จงหนีตะมิ่งวอชี่ช่างเหลอนางเอกรับบทโดยจั่วอีเรื่องย่อก็คือปรมาจารย์แห่งวิชาอภิปรัชญาได้ข้ามมิติเข้าสู่ร่างมนุษย์ของเจียงชูหวันและได้รับพลังในการมองเห็นการนับถอยหลังของชีวิตเพื่อหาเงินซื้อของวิเศษและฟื้นฟูพลังชีวิตเธอจึงกลายเป็นปรมาจารย์ด้านแอปพลิเคชันฮวงจุ้ยฟู่เหยียนอันมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดในหลัวเฉิงถูกพิษกู่แปลกประหลาดและแขวนอยู่บนเส้นได้เจียงชูหวันพยายามรักษาฟู่เหยียนอันและยืดชีวิตของเขาแต่กลับพบว่ารูปแบบฮวงจุ้ยของตระกูลฟู่กำลังกัดกินพลังชีวิตของเขาในช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันฟู่เหยียนอัน CEO ผู้มีอำนาจเด็ดขาดที่คอยปกป้องภรรยาในที่สาธารณะแต่แอบร้องขอความช่วยเหลือทางการแพทย์ก็ได้ค่อยๆพัฒนาความรู้สึกที่มีต่อนางเอกผู้รักเงินแต่ใจดีและมีเมตตาในกระบวนการยืดชีวิตทำลายรูปแบบและสืบสวนหาต้นตอที่แท้จริงของพิษกู่ความสัมพันธ์จอมปลอมของพวกเขาก็กลายเป็นจริงและพวกเขาก็ให้คำมั่นสัญญาต่อกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Professor Joe was the first to be interested หรือศาสตราจารย์โจเป็นคนแรกที่สนใจส่วนชื่อภาษาจีนคือชื่อโจเจี้ยวโชเชียนต้งชินนางเอกรับบทโดยจินจือเสียนเรื่องย่อก็คือชาติที่แล้วเจียงซ่งชูเสียชีวิตจากแผ่นดินไหวและโจเฉียนสามีของเธอซึ่งตอนแรกเธอไม่สนใจกลับเลือกที่จะปกป้องเธออย่างเงียบๆเจียงซ่งชูกลับมาเกิดใหม่4 ปีก่อน1 ปีหลังจากการแต่งงานอันวุ่นวายของเธอกับโจเฉียนครั้งนี้เธอตัดสินใจตัดขาดความสัมพันธ์กับหลินเทียนและกลับมาพบกับโจเฉียนอีกครั้งเจียงซ่งชูมั่นใจว่าโจเฉียนไม่ได้เกิดใหม่หลังจากเรียนรู้จากชาติที่แล้วเธอจึงมองทะลุศาสตราจารย์โจที่ดูจริงจังได้อย่างรวดเร็วตระหนักว่าที่จริงแล้วเขามีใจให้เธอมานานแล้วแต่ด้วยนิสัยที่ซื่อตรงและมีวินัยในตนเองของเขาทำให้เธอไม่สามารถค้นพบอะไรในชาติที่แล้วได้เจียงซ่งชูตั้งปณิธานไว้ว่า
ในชาตินี้เธอจะเข้าหาโจเฉียนอย่างจริงจังและเอาชนะใจเขาให้ได้เรื่องถัดไปนะคะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Love in the Millennium หรือรักพันปีส่วนชื่อภาษาจีนคืออ้ายใจเชียนสินางเอกรับบทโดยหลูลู่ลู่เรื่องย่อก็คือเฉินเซียวหลานเจ้าของร้านบูติกในอี้หูได้เรียนรู้จากความฝันเห็นอนาคตโดยไม่คาดคิดว่าเธอจะถูกคู่หมั่นหลอกให้ตั้งครรภ์ส่วนเสียทรัพย์สมบัติและท้ายที่สุดทำให้พ่อแม่ต้องเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าเพื่อหลีกเลี่ยงชะตากรรมนี้เธอจึงเผชิญหน้ากับตระกูลหลิวเกิงผู้วางแผนร้ายและใช้ข้อมูลจากความฝันเห็นอนาคตเพื่อช่วยเหลือโจเฉิงกวางนักธุรกิจหลังจากแต่งงานเธอได้พบกับจุดเปลี่ยนที่น่าทึ่งเธอสร้างแบรนด์สินค้าของตัวเองและเอาชนะใจครอบครัวโจเฉิงกวางประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานและความรักเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Dangerous Lover 2 หรือคนรักอันตราย 2 ส่วนชื่อภาษาจีนคือเว่ยเฉียนฉิงเหรินนางเอกรับบทโดยจูลีหลานเรื่องย่อก็คือเจียงหยานผู้รอดชีวิตจากการสังหารหมู่ตระกูลฉินได้พบกับลู่เจี้ยนฉิงผู้ลึกลับขณะที่กำลังแสวงหาการแก้แค้นภายใต้ชื่อปลอมทั้งสองถูกดึงดูดเข้าหากันในการทดสอบเบื้องต้นโดยลู่เจี้ยนฉิงคอยปกป้องเธอจากอันตรายซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่อยๆอุ่นหัวใจที่แข็งทื่อของเจียงหยานขณะที่เจียงหยานสืบสวนคดีสังหารหมู่เธอหวนนึกถึงร่องรอยของฆาตกรที่ซ้อนทับกับลู่เจี้ยนฉิงอย่างแนบเนียนก่อให้เกิดความสงสัยและความรู้สึกปั่นป่วนภายในเธอต้องการพิสูจน์อย่างยิ่งว่าลู่เจี้ยนฉิงคือฆาตกรที่คอยชำระแค้นที่สะสมมานานหลายปีแต่เธอก็กลัวว่าความจริงจะทำลายความอบอุ่นอันเปราะบางระหว่างพวกเขาเมื่อความจริงปรากฏเจียงหยานก็ตระหนักว่าในการต่อสู้ระหว่างความรักและความเกลียดชังนี้ใครที่ยอมแพ้ก่อนจะสูญเสียทุกสิ่งเรื่องถัดไปนะคะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ This forensic doctor is a bit cold หรือหมอนิติเวชผู้เย็นชาส่วนชื่อภาษาจีนคือเจ้กฝ่ายหยวเทียนเหลิงนางเอกรับบทโดยจินจือเฉียนเรื่องย่อก็คือวันแรกที่สถานีตำรวจเหลียงเฉิงหอยอันนิติเวชศาสตร์พบว่าตัวเองอยู่ที่บ้านของเพื่อนบ้านซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุหอยอันผู้ไม่ชอบใช้เวลาร่วมกับเพื่อนร่วมงานมากนักกลับพบว่าตัวเองถูกดึงเข้าสู่ชีวิตของนักสืบหญิงเหวินหยานอย่างไม่คาดคิดทั้งสองร่วมมือกันไขคดีกลายเป็นคู่หูที่เงียบงันและชอบพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานบุคลิกที่เย็นชาของหอยอันถูกละลายหายไปด้วยความอบอุ่นของเหวินหยานแต่ความสัมพันธ์ของเหวินหยานดูเหมือนจะมีเจตนาแอบแฝงขณะที่กำลังสืบสวนการตายอย่างลึกลับของเพื่อนบ้านซึ่งเป็นบล็อกเกอร์ผู้มีพลังจิตพวกเขาบังเอิญพบผ้าสีแดงที่นำโชคร้ายมาให้ต่อมาหอยอันต้องเผชิญกับวิกฤตความเป็นความตายมากมายช่วยเหลือเหวินหยานและสร้างความรู้สึกดีๆให้กันและกันท่ามกลางอันตรายแต่สิ่งแปลกประหลาดยิ่งกว่านั้นกำลังรอพวกเขาอยู่เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Star Wishes หรือปรารถนาแห่งดวงดาวส่วนชื่อภาษาจีนคือซิงชิงฉีเย่นนางเอกรับบทโดยเจ๋ออีหญิงเรื่องย่อก็คือซูหยวนผู้เกิดใหม่พยายามพลิกผันชะตากรรมอันน่าเศร้าของครอบครัวด้วยการช่วยชีวิตโจฉีซิงเศรษฐีหนุ่มตาบอดที่ตายเพื่อเธอในชาติที่แล้วแต่สิ่งนี้กลับดึงดูดการแก้แค้นอย่างบ้าคลั่งของตระกูลซือผู้ชั่วร้ายอีกครั้งขณะใช้การเกี้ยวพาราสีเพื่อเอาชนะพระเอกเธอร่วมมือกับครอบครัวต่อสู้กับศัตรูผู้ทรงพลังเมื่อเฟืองฟันแห่งโชคชะตาหมุนวนการเดินทางไถ่บาปสองทางที่ก้าวข้ามชีวิตและความตายก็เริ่มต้นขึ้นเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Stealing Favor หรือขโมยความโปรดปรานส่วนชื่อภาษาจีนคือตั๋วชงนางเอกรับบทโดยหวังยุนยุนเรื่องย่อก็คือลึกเข้าไปในแสงนีออนของฮ่องกงเหอจุนถิงปิดบังตัวตนในฐานะทายาทตระกูลเหอโดยยังคงเป็นแค่เพื่อนธรรมดาของหยู่เฟยหวานสิ่งที่ดูเหมือนเป็นการพบกันโดยบังเอิญสำหรับคนอื่นกลับกลายเป็นแผนการที่วางแผนไว้อย่างรอบคอบเขาช่วยเธอจากจุดตกต่ำที่สุดด้วยความรักการปกป้องที่มองไม่เห็นนี้เกิดจากพายุฝนในวัยเยาว์เธอปกป้องเขาที่บาดเจ็บและถูกครอบครัวขับไล่ให้พ้นจากอันตรายคำพูดของเธอที่ว่าอย่ากลัวกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Other Side of the Sun หรืออีกด้านของดวงอาทิตย์ส่วนชื่อภาษาจีนคือไท่หยางป้ายเมี่ยนนางเอกรับบทโดยไตรอีหญิงเรื่องย่อก็คือเสี่ยวมู่เฉินเสียสติจากการเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าของจินเจ้าซีแฟนสาวเขาจึงแซงทำเป็นว่าหายดีแล้ว
ออกจากโรงพยาบาล เพื่อแก้แค้นเว่ยเจิ้นอุ้ยไปเจียจือและฆาตกรคนอื่นๆเขาใช้เล่ห์เหลี่ยมของทั้งคู่เพื่อโน้มน้าวให้อีกฝ่ายหันมาทำร้ายกันจนนำไปสู่การจับกุมตัวในท้ายที่สุดเสี่ยวมู่เฉินก็เปิดเผยความจริงและรับผลกรรมที่ก่อไว้ เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Sweet Secrets หรือความลับอันแสนหวาน ส่วนชื่อภาษาจีนคือเถียนมี่มี่นางเอกรับบทโดยหยางจื้ออี้เรื่องย่อก็คือลู่หวาเหยียนนางสนมชั้นสูงเดินทางมาเพื่อแก้แค้นให้กับน้องสาวของเธอได้พบกับผู้มาจากอีลอกหนึ่งที่ชื่อว่าอู่เจี้ยนเพื่อค้นหาอาวุธวิเศษที่จะทำให้อู่เจี้ยนอยู่ยงคงกระพันเขาจึงต้องฆ่าลู่หวาเหยียนแต่เขาก็ค้นพบด้วยไม่คาดคิดว่าเธอคือคนรักของเขาในอดีตชาติทำให้เกิดความผูกพันทางรักทั้งเกลียดและความสัมพันธ์ทางรักทั้งเกลียดเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Daylight Burns the Wilderness หรือเผาทุ่งนาในตอนกลางวันแสกๆส่วนชื่อภาษาจีนคือไบโจ้เฟินเย่นางเอกรับบทโดยหยางหญิงเจิ้นเรื่องย่อก็คือ5 ปีก่อนเฉิงเซินพี่ชายของเฉิงเย่ถูกฆาตกรรมระหว่างสืบสวนคดีฆาตกรรมต่อเนื่องดอกไม้คู่หลักฐานชี้ไปที่เจียงเหยียนไปแต่เจียงเหยียนไปไม่ถูกตัดสินว่ามีความผิดเนื่องจากข้อแก้ตัว5 ปีต่อมาคดีนี้กลับมาอีกครั้งและเฉิงเล่ถูกบังคับให้ร่วมมือกับเจียงเหยียนไปที่กลับมาระหว่างการสืบสวนร่วมกันทั้งสองเปลี่ยนจากความเคลือบแคลงสงสัยไปสู่ความไว้วางใจซึ่งกันและกันและในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผยเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ He came from the depths of night หรือเขามาจากส่วนลึกของค่ำคืนส่วนชื่อภาษาจีนคือทาฉงเย่เซ่อทันชู่ไหลนายเอกรับบทโดยกัวเจียหยือเรื่องย่อก็คือเย่เจินและเสี่ยวเฉิงอยู่เป็นคู่รักกันมาตั้งแต่เด็กเติบโตมาด้วยกันและสาบานตนต่อกันเมื่อบรรลุนิติภาวะหลังจากเสี่ยวเฉิงอยู่บรรลุนิติภาวะเขาออกทำสงครามยึดครอง3 เมืองติดต่อกันเขาขอพรจากจักรพรรดิให้แต่งงานแต่จู่ๆมารดาของเซียวเฉิงอยู่ก็พบเย่เจินและขู่จะเอาทั้งตระกูลเย่บังคับให้เธอแต่งงานกับเซียวจิงหยางน้องชายของเซียวเฉิงตู่และห้ามไม่ให้มีความสัมพันธ์ใดๆกับเซียวเฉิงอยู่ตลอดไปเย่เจินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตกลงเซียวเฉิงอยู่โกรธแค้นที่เห็นคนรักแต่งงานกับพี่ชายของตัวเองจึงวางแผนก่อรัฐประหารในวันแต่งงานของเย่เจินและเซียวจิงหยางเขาจึงลักพาตัวเย่เจินโดยใช้ทุกวิถีทางเพื่อบีบบังคับให้เธออยู่เคียงข้างเย่เจินต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากแต่เพราะไม่อยากให้เซียวเฉิงอยู่โกรธแค้นมารดาของเขาเธอจึงเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับขณะเดียวกันเสี่ยวจิงหยางน้องชายของเซียวเฉิงอยู่หลงรักเย่เจินอย่างสุดซึ้งจึงร่วมมือกับศัตรูพยายามก่อรัฐประหารในวังท้ายที่สุดเย่เจินได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะช่วยเซียวเฉิงอยู่และหลังจากนั้นเซียวเฉิงอยู่จึงตระหนักได้ว่าเย่เจินรักเขาเย่เจินและเซียวเฉิงอยู่จึงแซงตายและเลือกที่จะเดินทางรอบโลกในฐานะคู่รักธรรมดาชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ With You Day and Night หรือกับคุณตลอดเวลาส่วนชื่อภาษาจีนคือหยู่จุนเฉามู่นางเอกรับบทโดยซุนอี้แรนเรื่องย่อก็คือหลังจากแต่งงานกันมาหลายปีความสัมพันธ์ที่ครั้งหนึ่งเคยเร่าร้อนระหว่างเย่ออันและมึ่งหยุนก็ถูกกัดกร่อนด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆของชีวิตทั้งคู่จึงตัดสินใจหย่าร้างกันอย่างไรก็ตามระหว่างทางกลับจากการหย่าร้างอันประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และได้เดินทางข้ามเวลากลายเป็นเย่เหนียนอันธิดาโดยชอบธรรมของผู้ตรวจการแผ่นดินในฐานะคนโปรดของตระกูลอันจึงตัดสินใจที่จะทิ้งอดีตและเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยไม่คาดฝันในวันมั่นอันได้ค้นพบว่าเจ้าชายที่เธอกำลังจะแต่งงานด้วยนั้นแท้จริงแล้วคืออดีตสามีเมิ่งหยุนผู้ซึ่งเดินทางข้ามเวลามากับเธอปัจจุบันคือผลของการกระทำในอดีตพวกเขาเป็นคนแปลกหน้าหรือได้กลับมาพบกันอีกครั้งอันจะไปที่ไหนต่อจากนี้ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Never Say Goodbye to หัวหยางหรือคิดถึงห้วยหยางส่วนชื่อภาษาจีนคือเนียนตู่ห้วยหยางนางเอกรับบทโดยใจอีหญิงเรื่องย่อก็คือซูชุนเหนียนวัย 18 ปีหลังจากสารภาพรักสำเร็จเธอได้ข้ามมิติมาอยู่ในร่างภรรยาวัย 24 ปีที่ถูกทิ้งจากตระกูลเศรษฐีเธอต้องเผชิญหน้ากับเจียงหวยซือสามีผู้เฉยเมยและจู่ๆลูกสาวผู้เงียบงัน
เธอมุ่งมั่นที่จะกอบกู้ทุกสิ่ง เมื่อความทรงจำแปลกๆ และชายชุดดำปรากฏขึ้นบ่อยครั้ง เธอจึงค้นพบว่าโลกนี้เป็นเพียงฉากแปลกใหม่ ซูชุนเหนียนหลุดพ้นจากการควบคุม ต่อสู้กับแผนการร้าย และพิสูจน์ว่าชีวิตของเธอสามารถถูกเขียนขึ้นได้ด้วยตัวเองเท่านั้น เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Love at the Right Time หรือรักครั้งใหม่ ส่วนชื่อภาษาจีนคืออ้ายเฟิงฉีนางเอกเนี่ยรับบทโดยหงเชียว เรื่องย่อก็คือ เจียงหลานนักเขียนการ์ตูนเด็กได้พบกับหลินโจแฟนคลับของเธอในงานแจกลายเซ็นหนังสือ และทั้งสองก็ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็น นับจากนั้นเป็นต้นมาเจียงหลานเริ่มครุ่นคิดถึงความสัมพันธ์ของเธอกับเหอเย่คู่มั่นของเธอ ซึ่งไม่ได้เริ่มต้นจากความรัก ในที่สุดเจียงหลานก็เลยตัดสินใจหนีการแต่งงานแบบคุมถุงชน และตามหารักแท้อย่างกล้าหาญเรื่องถัดไปเนี่ยชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Thoughts Reaching the Clouds หรือคิดถึงห้วงเมฆาส่วนชื่อภาษาจีนคือเนียนเนียนเชี่ยงหยุนตวนนางเอกรับบทโดยเย่หวีติงเรื่องย่อก็คือซูเหนียนอันถูกบังคับให้แยกทางกับกู่หลิงเซียวแฟนหนุ่มสมัยเด็กของเธอเมื่อพวกเขากลับมาพบกันอีกครั้งเธอทำงานเป็นช่างซ่อมรถส่วนเขาเป็นกัปตันหลังจากประสบกับเครื่องบินตกแผนการร้ายในที่ทำงานปัญหาครอบครัวและบททดสอบอื่นๆซูเหนียนอันเปลี่ยนจากคนด้อยค่ากลายเป็นคนกล้าหาญและกู่หลิงเซียวก็คอยปกป้องเธอเสมอเรื่องถัดไปค่ะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ You're My Destiny หรือคุณคือโชคชะตาส่วนชื่อภาษาจีนคือชิงอยู่เทียนเจิงเจียวนางเอกรับบทโดยใต้ฉีชวนเรื่องย่อก็คือด้วยพิษรักเธอจึงเข้าใจผิดคิดว่ามกุฎราชกุมารเป็นพระสนมชายและแอบคบชู้กับเขาถึง3 ปีเธอจึงละทิ้งความรักและกลับไปบ้านสามีและถูกเขาทำให้ขายหน้าในงานเลี้ยงฉลองวันเกิดเธอต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าท่านชายเดิมของเธอคือมกุฎราชกุมารเขาบังคับให้เธอแต่งงานกับเขาฝ่าฝืนบรรทัดฐานทางสังคมและในที่สุดเธอก็เปลี่ยนจากภรรยาที่ถูกทอดทิ้งมาเป็นที่รักของมกุฎราชกุมารเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ A slight sweetness appeared on his lips หรือความหวานเล็กน้อยปรากฏบนริมฝีปากของเขาส่วนชื่อภาษาจีนคือท่าจุ๋ยเจียวไว้เถียนนางเอกรับบทโดยอาช่างเรื่องย่อก็คือซูเจียนแอบชอบฉือหยูมา7 ปีแล้วเธอได้รับโอกาสครั้งที่2ในชีวิตและความปรารถนาของเธอก็เริ่มเป็นจริงเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือหยันลู่ Your White Moonlight Had Returned Home หรือหยันลู่แสงจันทร์สีขาวของคุณกลับบ้านแล้วส่วนชื่อภาษาจีนคือแย่ลุ่ยหนีเตอะไปแย่กวางหุยกัวเลอะนางเอกรับบทโดยหยูอินเรื่องย่อก็คือ7 ปีก่อนกู่ซิงหวานแทงพ่อของตัวเองและหยินถังถูกจำคุก5 ปีก่อนหยานจินยืนรอเธออยู่ที่ประตูคุกพร้อมร่มแต่กลับได้รับแจ้งว่าเธอได้รับการปล่อยตัวไปนานแล้ว7 ปีต่อมาพวกเขาได้พบกันอีกครั้งเธอจ้องมองเขาด้วยความไม่อยากจะเชื่อแต่เขาบอกว่าจำเธอไม่ได้แล้วจึงหันหลังเดินจากไปต่อมากู่ซิงหวานได้ทราบจากคนอื่นๆว่าทนายความผู้ทรงอิทธิพลคนนี้หยานจินมีคู่หมั่นอยู่แล้วดังนั้นกู่ซิงหวานจึงเก็บงำความลับไว้โดยเปิดเผยว่าเธอได้ให้กำเนิดลูกของเขาขณะอยู่ในคุกเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Enchanting Wedding Colors หรือสีสันงานแต่งงานอันน่าหลงไหลส่วนชื่อภาษาจีนคืออี้หนีฮวนเซอร์นางเอกรับบทโดยกัวอยู่ชินเรื่องย่อก็คือซูหนิงถูกไล่ออกหลังจากคำสารภาพกับลู่ฉือซือล้มเหลวคืนนั้นเธอเมาและเผลอหลับไปกับเขาเธอพยายามหนีแต่ถูกมัดและพาตัวกลับมาซูหนิงปฏิเสธคำขอแต่งงานของลู่ฉือซือเด็ดขาดแต่สุดท้ายก็แต่งงานกับเขาอยู่ดีลู่ฉือซือเดินทางไปทำธุรกิจต่างประเทศขณะที่ซูหนิงใช้เวลากลางคืนปาร์ตี้ทันใดนั้นเขาก็กลับมาก่อนเวลาและจับตัวเธอได้คาหนังคาเขาที่โรงแรมเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Catch Me and Fall in Love with You หรือฉันจะตกหลุมรักคุณเมื่อฉันได้พบคุณอีกครั้งส่วนชื่อภาษาจีนคือจุ้ยช่างหัวจิ้วไอช่างนี้นางเอกรับบทโดยต้วนจิงอี้เรื่องย่อก็คือเพื่อลงแข่งขันในรายการ World Racing Championship เซินอี้เข้าร่วมทีมชังกูมอเตอร์สแทนพี่ชายที่อยู่ในอาการโคม่าและที่นั่นเธอได้พบกับกู้อี้เฉินช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเซินอี้และกู้อี้เฉินค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์จากความขัดแย้งในช่วงแรกสู่ความรู้สึกดีๆที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น
ในที่สุดทั้งสองก็ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย อยู่ด้วยกันและแข่งขันกันจนถึงเส้นชัย เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ You Who Shine as Brightly as Ever หรือคุณยังคงสดใสเหมือนเดิม ส่วนชื่อภาษาจีนคือ ย่าวเยียน จูชูเดะหนีนางเอกรับบทโดย จั่วอี เรื่องย่อก็คือเจียงเหวินเพิ่งอกหักและกำลังตกต่ำที่สุดในชีวิต ขณะที่เธอเดินไปตามถนนเพียงลำพัง เธอได้พบกับกู่หมิงลู่เพื่อนร่วมชั้นที่เธอเคยช่วยเรียนโดยบังเอิญ เจียงเหวินไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเด็กหนุ่มผอมแห้งที่เคยถูกกลั่นแกล้งมาตลอดในอดีต จะกลายเป็น CEO ผู้ทรงอิทธิพลในโลกธุรกิจ ต่อมาโชคชะตากลับชอบสร้างความบังเอิญทำให้ทั้งคู่ได้พบกันบ่อยครั้ง กูหมิงลู่ก็ไม่ได้ปิดบังความรู้สึกที่มีต่อเจียงเหวินและติดตามเธออย่างหลงไหล ในท้ายที่สุดเจียงเหวินก็ซาบซึ้งในความรักที่เขามีต่อเขา ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Eldest Sister-in-Law Helps Me Rise to Power หรือพี่สะใภ้คนโตช่วยฉันขึ้นสู่อำนาจ ส่วนชื่อภาษาจีนคือช้างสาวฝูหว่อชิงหยุนจีนางเอกรับบทโดยได้ฉี่ชวน เรื่องย่อก็คือเจ้าฝูหยาวและฉูจีหยุนถูกครอบครัวจัดให้มาอยู่ด้วยกัน แต่กลับมีเรื่องบาดหมางกันเพราะความเข้าใจผิดกันหลายครั้ง เมื่อต้องเผชิญกับการใส่ร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าของพี่ชายผู้แสวงหาอำนาจที่หายตัวไปหลายปี ทั้งสองค่อยๆเปิดใจท่ามกลางเรื่องราวที่พลิกผัน เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Undying Minister หรือรัฐมนตรีผู้ไม่หวั่นไหว ส่วนชื่อภาษาจีนคือปูเอ๋อเฉินนางเอกรับบทโดยหวงหยุนหยุน เรื่องย่อก็คือทงยูจินองค์หญิงจากปลายราชวงศ์ชิงถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแต่งงานกับขุนศึกกู้ฉังกึง แม้จะเพิ่งแต่งงานใหม่ เธอก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคามและการถูกละเลย เมื่อคู่มั่นเกาะปัญหา เธอก็ต่อสู้อย่างกล้าหาญอันน่าทึ่งและดึงดูดความสนใจของกู้ฉังกึง เมื่อตัวตนที่แท้จริงของเธอถูกเปิดเผย ความพยายามลอบสังหารยังคงดำเนินต่อไปนำไปสู่ความสัมพันธ์รักเกลียดที่ซับซ้อนระหว่างทั้งสอง ในที่สุดทองยูจินก็ละทิ้งอดีตและคนรักก็กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Phoenix หรือ Phoenix ส่วนชื่อภาษาจีนคือเฟิงจินนางเอกรับบทโดยหวังเสี่ยวอี้เรื่องย่อก็คือชัดก่อนจักรพรรดิจิงหยุนเหลียนทรงโปรดปรานเจียงกงจือเรื่องราวความรักเกิดการสังหารทุกคนรอบข้างการปรารถนาที่จะขึ้นครองราชย์ชายที่พระนางเกลียดชังเรื่องราวสับสนวุ่นวายเพราะความไว้ใจคนผิดการกลับมาเกิดใหม่จะสามารถแก้ตัวในชาติก่อนได้หรือไม่เป็นไปได้ไหมว่ามีคนเกิดใหม่มากกว่า1คนเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Enchanted Love หรือความหลงไหลส่วนชื่อภาษาจีนคือหมีฉิงนางเอกรับบทโดยหวังจื้อแจ๋เรื่องย่อก็คือนางวางกับดักไว้ด้วยร่างกายของตนเองแต่กลับกลายเป็นนกในกรงขังเขาควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดแต่กลับถูกความรักบดบังจนมองไม่เห็นและสุดท้ายก็พบกับความหายนะเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Singing with You หรือร้องเพลงกับคุณส่วนชื่อภาษาจีนคือหยู่จินฉางเกอเรื่องย่อก็คือหลังจากการหายสับสูญของตำราอายุยืนอันล้ำค่าของเซียนสู้ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ในตำนานราชวงศ์โจวอันยิ่งใหญ่ก็ตกอยู่ในความโกลาหลเจียงหยานกลับไปยังราชสำนักเพื่อสืบสวนตำราและในการประลองศิลปะการต่อสู้เขาให้ยอมแก้แค้นเสินกู่จื้อผู้นำนิกายชิงหยางระหว่างนั้นเขาและสู้จื่อหยวนต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายเมื่อกลับมาถึงเมืองหลวงฝ่ายต่างๆวางแผนยึดบัลลังก์เจียงหยานและสู้จื่อหยวนจึงร่วมมือกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหายนะเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ My Mermaid Husband หรือสามีนางเงือกของฉันส่วนชื่อภาษาจีนคือ我的人鱼夫君นางเอกรับบทโดยจั่วอีเรื่องย่อก็คือท่ามกลางความขัดแย้งภายในหมู่เงือกเพื่อปกป้ององค์หญิงชูหยุนหลิงผู้แบกรับภาระอันหนักอึ้งพระนางจึงผนึกพลังวิญญาณของนางและมาอย่างโลกมนุษย์เงือกทั้ง4ของชูหยุนหลิงปลอมตัวเป็นหมอดาราดัง CEO และเจ้าพ่อวาเฟียตามลำดับเพื่อตามหานางและค้นหาความจริงเบื้องหลังการหายตัวไปของนางออกเดินทางผจญภัยสุดระทึก
ไปกับเซียซื่อเย่ตัวตนที่แท้จริงของชูหยุนหลิง เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Clouds Cover the Moon หรือพระจันทร์ซ่อนเมฆส่วนชื่อภาษาจีนคือหยุนเจอเย่นางเอกรับบทโดยจัวอีเรื่องย่อก็คือซ่งชิงเสวยเจ้าของร้านเสื้อผ้าที่เชี่ยวชาญด้านเครื่องสำอางและเจียงหยวนคู่รักที่ดูจะสนิทสนมและน่ารักแท้จริงแล้วเป็นนักฆ่าระดับท็อปและสายลับที่ปกปิดตัวตนที่แท้จริงทั้งคู่กำลังจะถูกเปิดโปงเมื่อตัวตนของทั้งคู่ถูกเปิดเผยทั้งคู่ซึ่งตกหลุมรักกันอย่างลึกซึ้งต่างต้องเผชิญความเจ็บปวดและการต่อสู้ดิ้นรนจากตัวตนที่ขัดแย้งกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Phoenix Perching on the Wutong Tree หรือนกฟีนิกซ์เกาะบนต้นวูถงส่วนชื่อภาษาจีนคือเฟิ่งชีวูถงนางเอกรับบทโดยหวังจือเจียเรื่องย่อก็คือชูเหยียนจินจอมทัพสาวปลอมตัวเป็นเฟิงซินรุ่ยหญิงสาวตาบอดที่ถูกฆ่าอย่างไม่ยุติธรรมเพราะเธอพยายามแก้แค้นให้พร้อมกับสืบสวนคนทรยศเธอพลิกสถานการณ์ท่ามกลางอันตรายที่ไม่เคยจางหายได้อย่างชาญฉลาดชินจื่อยี่จอมทัพผู้นี้ก็รักชูเหยียนเจินมาหลายปีแต่ความเข้าใจผิดทำให้เธอต้องยุติการมั่นหมายโชคชะตานำพาทั้งคู่กลับมาพบกันอีกครั้งและความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาจากความเคลือบแคลงสงสัยในตอนแรกสู่ความร่วมมือในที่สุดทั้งคู่ร่วมกันเปิดเผยแผนการร้ายเอาชนะศัตรูผู้แข็งแกร่งและในที่สุดก็พบความสุขที่แท้จริง